ดีครับวันนี้พามาเบิงน้ำตกครับตกผาหลวงเนี่ยพาน้องๆมาเบิงน้ำตกครับเดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศด้วยครับครับบรรยากาศบ่อท่านหอน้ำตกนะครับก่อนหอน้ำตกสีมีบ่อน้ำครับนี่บ่อน้ำนะครับพาน้องๆมาเล่นน้ำครับครับพาน้องมาเล่นน้ำครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศข้างบนครับบ่อน้ำก่อนขึ้นครับสวยงามครับไม่มีการสะดุดใกล้จะถึงแล้วน้ำตุตาทุลักทุเลน้อยนึงครับผมว่าเก็บทุกช็อตเลยถ่ายวิดีโอไว้เลยผ่านถึงแล้วครับทางลงไปดูน้ำตกครับตามมาเลยครับถึงแล้วครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยครับขอบคุณครับ